ที่ทำกับข้าวไม่ได้อะลมตีดังฮัลโหลชลบุรีค่ะชลบุรีเมาน์เทนแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมีหมานะเสี่ยงกับการคุย
ลมแรงมากฝนก็ตกแบบมันก็ตกเรื่อยๆของมันอ่ะเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หนักนะคือทำกับข้าวไม่ได้อะลมเป็นจัดหมดเลยน้ำก็เริ่มนองแล้วเนี่ยตกลงเละเทะหรือเป๊ะเละเทะสุดๆฝนตกแรงมากค่ะตอนแรกทำอาหารไม่หลายเมนูมากนะใช่ฝนตกลมแรงเลยไม่ได้เลยทำกับข้าวไม่ได้แต่อากาศดีมากอากาศดีมากเย็นเลยโอเคแต่ตอนนี้ฝนมันก็หยุดแล้วนะคุณลุงก็น่ารักคุณลุงน่ารักมากเดินดูทุกเต็นท์เป็นห่วงเดินเช็คทุกเต็นท์ว่าไหวไหมอะไรไหมดีมากดื่มค่ะ เปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย